วัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะแอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยค่ะมาดูกันนะคะว่ามีโรงงานไหนบ้างนะคะที่ประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะคะมีโรงงานน้ำตาลพิษณุโลกนะคะน้ำตาลมิตรผลอำนาจเจริญน้ำตาลมิตรภูเขียวน้ำตาลสุรินทร์น้ำตาลสิงห์บุรีสหเรืองอุตสาหกรรมน้ำตาลครอบครัวตาช้อนและโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียงค่ะส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะก็ติดตามชมได้ในคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ลากันไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ